Why do we stand ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังคลื่นคนรักอัลกุรอาน FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปขอนำท่านพบกับรายการฟีซิลานรอมฎอนอัดแน่นไปด้วยวิชาการที่หลากหลายที่เกี่ยวเนื่องกับรอมฎอนดำเนินรายการโดยอาจารย์อับดุลซอมัดใบหมัดปัญจอและวิทยากรรับเชิญประจำวัน She would say I am a Muslim شهر الصيام شهر القيام شهر الصيام شهر القيام رمضان يا رمضان أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم رمضان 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 الخير يا رمضان فيضا من العلم والإيمان صيبه فيضا من العلم والإيمان صيبه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نعمله ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه مضابه القرات أما بعد فيا أيها المؤمنون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الحمد لله ชุกรขอขอบคุณต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ที่ทำให้พวกเรานั้นได้มีการอีหม่านการศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala และการที่ Allah Subhanahu Wa Taala นั้นทำให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุดนั่นคือในช่วงรอมฎอนกันอัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องผู้ที่รักผู้ที่เคารพนะที่ Allah Subhanahu Wa Taala ทั้งหลายครับก่อนอื่นนั้นสั่งเสียทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกท่านว่าให้เรานั้นยำเกรงต่อ Allah Subhanahu Wa Taala โดยการที่เรายำเกรงด้วยการกระทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆในสิ่งที่ Allah Subhanahu Wa Taala ทรงสั่งใช้และในสิ่งที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเช่นเดียวกันนั้นให้เราห่างไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำสั่งห้ามจาก Allah Subhanahu Wa Taala และไม่ใช่เป็นแบบอย่างกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ตัวผมและท่านพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกท่านนั้นได้รับการอีหม่านได้รับการตักวาจาก Allah Subhanahu Wa Taala ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราได้มาเจอในวันของรอมฎอนในวันที่8แล้ว7วันที่ผ่านมานั้นท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่สามารถหวนคืนกลับไปกระทำความดีต่างๆแล้วมันเป็นกำไรกับบรรดาผู้ที่ได้ไขว่หารอมฎอนและตั้งใจทำ7วันที่ผ่านมาด้วยกับการที่เขานั้นขมักเขม้นด้วยกับการทำอีมานอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการที่เขานั้นได้ทบทวนอัลกุรอานการที่เขานั้นได้บริจาคการที่เขานั้นทำความดีต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นความดีด้านสิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับเขาหรือเป็นความดีในด้านสุนัตต่างๆนั่นคือกำไรกับบรรดาผู้ที่ใฝ่หาความดี แต่ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา7วันที่ผ่านมาของรอมฎอนนั้นจะเป็นการขาดทุนสำหรับผู้ที่เมินเฉยต่อการทำอามัลอิบาดะห์เมินเฉยต่อการทำความดีต่างๆเมินเฉยต่อการบริจาค
เมินเฉยต่อการถือศีลอดเมินเฉยต่อการศึกษาอัลกุรอานนี่เป็นการขาดทุนหากว่าเรานั้นไม่ได้ใคร่ควรอัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องนั้นยังมีเวลาเหลือที่จะให้ได้สัมผัสถึงการตักวาให้ได้สัมผัสถึงความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนนี้พวกเรานั้นยังมีเวลาอีกมากมายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปช่วงวินาทีนี้เป็นต้นไปเราตั้งเจตนาตัวของเราเองทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องว่าให้เรานั้นมากด้วยกับการรักษาอามานอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับตัวของพวกเราและสิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับพวกเราแน่นอนหากเรารักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ยังไม่เป็นการสายสำหรับพวกเราและสำหรับผมเองเช่นเดียวกันก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามาพบในรายการฟีซิลาตุรอมฎอนเมื่อวานท่านอาจารย์อับดุลอาซีดได้พูดถึงการตักวาและเงื่อนไขและสิ่งที่จะทำให้พวกเรานั้นได้เกิดการตักวาอย่างมากมายก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ผมจะตักเตือนทั้งตัวผมเองและยกบทเรียนต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้กับพวกเราและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับพวกเราคือการเตรียมบ้านของพวกเรานั้นในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักทุกท่านครับในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าโครงการที่เรานั้นจะสร้างบ้านเรือนต่างๆหลากหลายโครงการเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านที่จะเป็นบ้านเช่าให้กับคนอื่นหรือเป็นโครงการหลากหลายโครงการที่จะเป็นบ้านพักให้กับพวกเราเช่นเดียวกันแต่ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์การลงทุนในการสร้างบ้านนั้นย่อมแตกต่างหากเราต้องการบ้านที่จะสวยหรูหราแน่นอนงบประมาณของเราต้องมากกว่าคนที่ต้องการบ้านอย่างพอดีหรือบางคนนั้นต้องการบ้านเพื่อจะอยู่ให้พ้นในแต่ละวันเขาก็ใช้งบประมาณน้อยกว่าคนที่ต้องการบ้านที่สวยหรูเช่นเดียวกันแต่ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านผู้ที่ศรัทธาผู้ที่มากด้วยกับการทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงรอมฎอนหรือหลังช่วงรอมฎอนหรือก่อนรอมฎอนเช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ดังที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษกุดซีรายงานโดยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมรายงานจากท่านอบูฮุเราะเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากล่าวอัลลอฮุตะอาลาอัดตุลิอิบาดิศศอลิฮีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าอัดัตตุลิอิบาดิศศอลิฮีนข้าได้เตรียมสวนสวรรค์อันอถาพรให้กับบรรดาไรให้กับบรรดาปวงบ่าวที่มีคุณธรรมอัลศอลิฮีนที่อยู่ในการรักษาความดีของพวกเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาลาอัยนุนรออัตบ้านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมให้กับบรรดาผู้ที่อีมานบรรดาผู้ที่ซอลิฮีนนั้นคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่ามาลาอัยนุนรออัตสิ่งที่ดวงตาของพวกเขานั้นไม่เคยเห็นและจงบอกอีกว่าวะลาอุซุนุลซามิอัตและหูของบ่าวนั้นไม่เคยได้ยินวะลาคอตรออะลากอลบิบัชรและจิตใจของปวงบ่าวนั้นไม่เคยคว้าหวังหรือไม่เคยคิดนึกขึ้นมาก่อนเลยในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์การที่เรานั้นจะทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองและบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นคือการที่เรารู้ถึงผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับการงานที่เราได้กระทำหนึ่งในนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาว่าให้กับบรรดาผู้ซอลิฮีนผู้ที่รักษาคุณงามความดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออะไรคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมให้กับพวกเขานั้นด้วยกับตาของพวกเขาไม่เคยเห็นหูของพวกเขาไม่เคยสัมผัสและจิตใจของพวกเขานั้นไม่เคยนึกคิดไม่เคยฝันแน่นอนว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ยืนยันแล้วว่าสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมนั้นไม่มีใครร่วงรู้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์
อาหารที่เราอาจจะคิดว่าอร่อยที่สุดในโลกนี้แต่ในโลกหน้านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมสวนสวรรค์และอาหารที่มีรสชาติอร่อยที่สุดที่พวกเรานั้นไม่เคยคาดคิดเช่นเดียวกันหรือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเตรียมสิ่งที่เหนือความนึกคิดของพวกเราหากวันนี้เรานึกถึงสิ่งที่เป็นอาหารในโลกดุนยาเรานึกถึงรสชาติเปรี้ยวรสชาติหวานรสชาติเผ็ดรสชาติต่างๆแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปด้วยกับความชอบของเขาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมรสชาติอาหารให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านบรรดาผู้ศรัทธานั้นมากกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อย่างหาที่สุดไม่ได้ด้วยกับการเตรียมสวรรค์ให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์เช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยกตัวอย่างในการเตรียมบ่อน้ำอัลเกาซัรให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาระหว่างรอการสอบสวนที่เขานั้นจะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวนสวรรค์เมื่อเราพูดถึงแม่น้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธานั้นเมื่อคนหนึ่งคนใดได้ดื่มอึกหนึ่งแน่นอนว่าการดื่มในครั้งนั้นจะชุ่มคอของพวกเขานั้นตลอดจนไปถึงวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์นี่คือความโปรดปรานในการดื่มน้ำแค่อึกเดียวท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์แต่บนโลกดุนยานี้เราดื่มในตอนเช้าแน่นอนในตอนเที่ยงหรือในเวลาหลังจากนั้นเราต้องดื่มมันอีกในช่วงไม่ใช่ช่วงรอมฎอนแต่แน่นอนว่าในช่วงรอมฎอนนั้นเราต้องอดทนจากการดื่มการกินของพวกเราอย่างแน่นอนแต่ในยกตัวอย่างนี้คือการดื่มน้ำที่เรานั้นต้องดื่มอยู่ตลอดเวลาแต่การดื่มน้ำในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาเช่นน้ำอัลเกาซัรนี้เป็นการดื่มเพียงครั้งเดียวแต่เรานั้นสามารถที่จะอยู่ได้จนไปเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องนี่คือความโปรดปรานเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองและท่านพี่น้องได้จะเตรียมบ้านในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงยกตัวอย่างบอกให้กับพวกเราในบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมจากสายรายงานของท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าในค่ำคืนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปอิสราวัลมิอราจจนถึงชั้นฟ้าชั้นสุดท้ายได้เห็นถึงต้นพุทราแดงต้นหนึ่งเรียกว่าอิสราตุลมุนตะฮาถัดจากอิสราตุลมุนตะฮาไปนั้นนั่นก็คือสวนสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นได้พาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปถึงซิตเราะตุลมุนตะฮาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้กับบรรดาซอฮาบะห์และให้เล่ากับบรรดาพวกเราได้เรียนรู้ว่าซุมมันตะละกะثم انطلق بجبريل حتى نأتي سدرة المنتهى فغشيها ألوان لا أدري ما هي قال ثم أدخلت الجنة فإذا فيها جنالث اللؤلؤ وإذا ترابها المسكท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหลังจากนั้นญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นได้พาฉันไปจนถึงซิตเราะตุลมุนตะฮานั่นคือเป็นเขตที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันก็มีแสงแผ่วพราวมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมายอาจจะเป็นแสงจากสวนสวรรค์หรือเป็นแสงจากต้นไม้หรือเป็นแสงจากเพชรพลอยต่างๆเป็นสีสันที่จะเตรียมในการที่ดวงตาของพวกเขานั้นต้องมองไปยังสิ่งเหล่านั้นไม่ถูกว่ามันช่างสวยงามไปอย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากจนท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้พาฉันไปยังสวนสวรรค์เมื่อไปถึงก็ได้เห็นอาคารต่างๆหรือว่ารูปร่างต่างๆของอาคารนั้นทำมาจากอะไรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ทำมาจากไข่มุกสูงตระหง่างามหรือพื้นของสวนสวรรค์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาราบด้วยกับชะมุดเชียงนี่บ่งบอกถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เตรียมให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านบรรดาผู้ที่มากด้วยกับการทำความดีในช่วงรอมฎอนหรือหลังรอมฎอนหรือก่อนรอมฎอนเ
เป็นหะดีษที่เตือนทั้งตัวผมเองและให้กำลังใจกับตัวผมเองและท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าหากวันนี้เราทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำของเราเพื่ออัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ไม่ได้ทอดทิ้งในการกระทำของเราอย่างแน่นอนแต่อัลลอฮ์นั้นเปี่ยมความดีเปี่ยมเสบียงให้กับบรรดาผู้ที่มักมั่นผู้ที่แข่งขันกันการทำความดีด้วยกับสวนสวรรค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้อย่างมากมายนั่นคือหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับพวกเราผ่านรายงานของบรรดาซอฮาบะห์และบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมและอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามอันติรมิซีและอบีนัสอีและรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับลักษณะของสวนสวรรค์ว่ากุนตุท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุถามกุนนาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันญันนะตุมาบินาอูฮาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าสวนสวรรค์สร้างมาจากอะไรกันเล่าท่านนบีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบบอกว่ากอละละบินะตุลมินซะฮะบินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบให้กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอิฐทำมาจากทองวะละบินะตุลมินฟิดดะห์และอิฐทำมาจากเงินท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรยายคุณลักษณะในสวนสวรรค์ให้กับเราเห็นว่าอิฐที่เราสร้างบ้านแต่ในสวนสวรรค์นั้นมันยิ่งใหญ่เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกผ่านท่านนบีบอกว่าทำด้วยกับเงินด้วยกับทองและท่านนบีบอกไปอีกว่าวะบิลาตุนัลมิสกุลอัสฟารุและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าปูนที่ฉาบทำมาจากชะมดเชียงที่มีกลิ่นหอมวะฮัสบาอูฮาอัลลุลุอูวัลยากูตและกวดทรายจะเป็นไข่มุกและเพชรพลอยอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์นี่คือบรรยากาศในสวนสวรรค์ที่รองรับให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีบอกอีกว่าวะตุรบะตุฮัลอัซซะฟารานูและกินหรือและดินหรือทรายบางทีจะเป็นสีเหลืองกระหน่างามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับบรรดาชาวสวรรค์มันยะดะคุลูฮายันอามูและท่านนบีกล่าวบอกว่าใครที่เข้าไปแล้วจะพบกับความสุขสบายอย่างแน่นอนยันอามูวะลายะบะอาซูและท่านนบีบอกว่าพวกเขาที่จะเข้าไปในสวนสวรรค์นั้นจะไม่พบแห่งความสุขแน่นอนว่าการที่เขาได้เข้าสวนสวรรค์แล้วมีแต่ความสุขและความสุขเท่านั้นไม่สามารถจะมีความทุกข์เช่นบนโลกดุนยาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอีกว่าวะยัคลุดูวะลายะมูตและเขานั้นจะไม่ต้องกังวลเหมือนโลกบนดุนยาหมายถึงอะไรท่านพี่น้องหมายถึงเขานั้นจะเป็นอมตะไม่ตายบนโลกดุนยาแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์เราเกิดมาบนโลกดุนยาแน่นอนชีวิตของเรานั้นจะไปหรือจะแก่เท่าจนถึงชีวิตของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะกำหนดในการตายของเราเพราะทุกคนนั้นต้องริมรสแห่งความตายกุลูนัฟซินซาอิกอตุนเมานี่คือการสัญญาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะยัคลุดูวะลายะมูตเขานั้นจะไม่มีการตายอย่างแน่นอนและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะลายะบะลาซิยาบุฮุมและเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่นั้นจะเป็นไหมอยู่เสมอวะลายัฟนาชะบาบุฮุมและการที่พวกเขานั้นเข้าในสวนสวรรค์เขาจะเป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดไม่มีการแก่ไม่มีการสิ้นสภาพอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่อีหม่านบรรดาผู้ที่ได้รับความเมตตานั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการอย่างทุกคนท่านพี่น้องกลับมาดูทั้งตัวผมเองและพวกเราว่าวันนี้เราอยู่บนโลกดุนยานั้นเราต้องการความสุขสบายใช่หรือไม่เราอยู่บนโลกดุนยานั้นเราต้องการบ้านที่มีความสวยหรูใช่หรือไม่เราอยู่บนโลกดุนยานั้นเราต้องการสิ่งที่มีการอำนวยประโยชน์
กับเราอยู่ตลอดเวลาและเราต้องการชีวิตของเรานั้นมีความหล่อเหลาคือในช่วงวัยหนุ่มของเราอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาท่านพี่น้องแต่ในโลกดุนยานั้นจะเป็นการทดสอบให้กับพวกเขาเช่นการที่พวกเขานั้นต้องอดน้ำอดอาหารอดการมีเพศสัมพันธ์อดจากการพูดจาไม่ดีและอดต่างๆนานาเพื่อให้เขานั้นได้ลิ้มรสถึงความตักวาในการถือศีลอดของพวกเขาเช่นเดียวกันนั่นเขาต้องแลกด้วยกับความอดทนความตั้งใจและการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาให้กับพวกเขาได้ผ่านหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันว่าคนที่จะได้เข้าสวนสวรรค์นั้นจะไปพบกับบ้านที่ทำมาจากทองบ้านที่ทำมาจากเงินหินของบ้านนั้นทำมาจากไข่มุกทำจากเพชรพลอยเสื้อผ้าของเขานั้นเป็นเสื้อผ้าที่ใหม่อยู่ตลอดเวลาร่างกายของเขานั้นจะเป็นร่างกายที่หนุ่มที่สวยงามอยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเขานั้นจะเป็นอมตะชีวิตของเขานั้นจะไม่มีการสิ้นสลายเหมือนโลกบนดุนยาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือช่วงแรกที่ผมจะยกทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องให้บอกถึงคุณลักษณะสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับพวกเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์หลังจากเพลงชาติเราจะมาพบกันอีกสิ่งที่จะเตรียมให้กับเรานั้นจะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลา 18 นาฬิกาเป็นประชารัฐชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไปร่วมหมายรักษาพันไทยนิรักสงบแต่ทุรักไม่กล้าเอกราชจำให้ไม่ไว้คนดีสละเลือดสุดอยากเป็นชาวไทยอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือช่วงแรกท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรยายถึงคุณลักษณะของสวนสวรรค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาเตรียมกับบรรดาผู้ที่มักมั่นอยู่กับการทำความดีในช่วงรอมฎอนหรือในช่วงเวลาอื่นท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงที่2ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมาพบกันว่าสิ่งอะไรบ้างการทำความดีอะไรบ้างที่จะเตรียมบ้านให้กับเราในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแน่นอนเราอยู่ในช่วงรอมฎอนไม่มีอะไรที่จะเป็นความดีให้กับเรามากไปกว่าการที่เราจะแสวงหาความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากไปกว่าการที่เรานั้นแสวงหาทุกๆความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับพวกเราเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้กับพวกเราว่าความดีในช่วงรอมฎอนนั้นอัลลอฮฺจะทวีพูนความดีให้กับเขานั้นมากมายเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกให้กับพวกเราว่าอัลลอฮ์นั้นจะตอบแทนกับบรรดาผู้ที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความดีที่เขานั้นได้อดทนในการถือศีลอดของพวกเขาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ในประการแรกที่ทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องนั้นได้รับฟังคือประการแรกที่เราต้องมากด้วยกับการที่ให้เรานั้นด้วยการบริจาคในการสร้างมัสยิดหนึ่งมัสยิดใดให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุดในโลกดุนยานั่นคือมัสยิดอัลมาซาจิดมัสยิดต่างๆหรือมัสยิดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวของอัลลอฮ์นั้นได้ไปเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป็นสถานที่หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักและรักมากที่สุดในหลากหลายสถานที่ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์บุคคลใดที่บริจาคเงินเพื่อสร้างมัสยิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นจะเตรียมบ้านให้กับเขาหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับเขานั้นดังที่ผมได้ยกในช่วงแรกแล้วว่าเป็นบ้านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำจากทองทำจากเงินเป็นพื้นที่ทำจากสมุทรเชียงหลากหลายที่เราไม่สามารถที่จะคิดมโนภาพไปได้แต่อัลลอฮ์บอกชื่อแค่นั้นที่จะเหมือนบนโลกดุนยา
ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์ดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมจากรายงานของท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันบานามัสยิดันผู้ใดก็ตามที่สร้างมัสยิดหลังหนึ่งยะบตะกีบิฮิวะจฮัลลอฮิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานปรารถนาความปรารถนาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบานัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟินจันนะห์และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเตรียมทรงสร้างบ้านเช่นที่เขานั้นเตรียมให้กับการสร้างของเขาในโลกดุนยานั้นคือการสร้างมัสยิดให้กับพวกเขานั้นในวันกิยามะห์นั่นคือในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิสฟิลอันจันนะห์ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์นี่คือการที่ลงทุนเล็กน้อยแต่ได้ผลกำไรอย่างมากมายหนึ่งในนั้นประเภทแรกของการสร้างบ้านในสวนสวรรค์ที่เรานั้นสามารถทำได้และส่งเสริมให้เราทำในช่วงรอมฎอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์นั่นคือการที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมัสยิดให้กับพี่น้องของเราให้กับคนที่ไม่มีสถานที่ละหมาดให้เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งในทรัพย์สินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริซกีให้กับเราดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผมได้เกริ่นให้กับท่านพี่น้องว่าท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ในการสร้างบ้านไม่ใช่ว่าเราต้องสร้างทั้งหลังด้วยกับเงินของเราด้วยกับริซกีของเราทั้งหมดไม่ใช่ท่านพี่น้องครับแต่เป็นการที่เรานั้นมีส่วนร่วมในการบำรุงมัสยิดมีส่วนร่วมในการเสริมแต่งมัสยิดมีส่วนร่วมในการก่อตั้งมัสยิดนั่นคือบ่งบอกอยู่ในคุณลักษณะที่เราเป็นคนหนึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ร่วมสร้างมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิบนุมาญะห์ในรายงานของซอฮีฮ์อิบนุฮิบบานว่าเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันบะนามัสยิดันكمفحص قصاتل أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันบะนามัสยิดผู้ใดก็ตามที่สร้างมัสยิดหลังหนึ่งเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากะมัฟฮัซีกอตออิลเอาอัศกรอัลลอฮฺตะอาลาที่เขาสร้างเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นแม้มีคุณลักษณะเป็นเล็กน้อยก็ตามดังเช่นอะไรเล็กน้อยเหมือนรังนกที่เล็กๆรังหนึ่งและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกโดยผ่านหะดีษของท่านนบีว่าบานัลลอฮุละฮูบัยตันฟินจันนะห์อัลลอฮ์นั้นจะสร้างบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ให้แก่เขานี่คือเป็นการยืนยันจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับพวกเราว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องสร้างทั้งหมดทั้งหลังของมัสยิดแหล่งนั้นแต่ให้เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดในการสร้างของมัสยิดนั่นคือเราจะได้บ้านสวนสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับพวกเรานั่นคือประเภทแรกบุคคลแรกที่จะได้บ้านในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่บริจาคผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกดุนยาและประการที่สองท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเป็นบ้านที่เรานั้นจะสร้างอยู่ทุกๆวันแม้กระทั่งเรานั้นไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เราทำบนโลกดุนยาณตอนนี้นั้นอัลลอฮ์จะเตรียมบ้านให้กับเราประการที่สองนี้คือการที่เรานั้นมากด้วยกับการอะไรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือบ้านของผู้ที่ละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดฟัรดูทุกๆฟัรดูอย่างสม่ำเสมอนั่นคือบุคคลที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมบ้านให้กับเขาในวันกิยามะห์คือบุคคลที่รักษาซุนนะห์คือการละหมาดซุนนะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างให้กับเขาหนึ่งในนั้นคืออะไรท่านพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมว่ารายงานจากท่านหญิงอุมมุลฮะบีบะห์เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าما من عبد المسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีผู้ใดก็ตามที่สร้างบ้านในสวนสวรรค์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เอาลิลลาฮิยูนิบะละหูบัยตุลฟินจันนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินอับดินมุสลิมไม่มีบ่าวที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งคนใดยุศอลลีลิลลาฮิกุลละยอมินที่ได้ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ทุกๆวันนั่นคือละหมาดอะไรท่านพี่น้องคือการที่เขารักษาละหมาดอยู่ทุกวันนี้ในซินไตนีอัชรอตันรอกะอะตันคือการที่เขานั้นรักษา12รอกะอะในทุกๆวันที่เป็นตะตอวุอันการที่ไม่ใช่เป็นฟัดดูให้กับเขาในการละหมาดนั้นคือการที่เป็นละหมาดสุนนะส่งเสริมให้กับพวกเขานั่นคือ12รอกะอะห์ทั้งหน้าและทั้งหลังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างและใครก็แล้วแต่ที่รักษาสุนนะในการละหมาดสุนนะ12รอกะอะห์นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกโดยผ่านหะดีษของท่านนบีอิลลาบานัลลอฮุละฮูบัยตันฟินจันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องครับผู้ที่รักษาการละหมาดสุนนะห์อยู่ตลอดเวลานี่คือเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองและท่านพี่น้องนั้นได้มากด้วยกับการรักษาสุนนะห์ไปอีกขั้นหนึ่งคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมบ้านให้กับเขานั้นด้วยกับการที่เขารักษาสุนนะห์ก่อนละหมาดซุบฮี2รอกะอะห์ก่อนละหมาดซุฮรี4รอกะอะห์หลังละหมาดซุฮรี2รอกะอะห์หลังละหมาดมักริบ2รอกะอะห์หลังละหมาดอิชา2รอกะอะห์แน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีบ่าวคนใดที่บอกว่าการละหมาดฟัดดูของเขานั้นสมบูรณ์มากไปกว่าการละหมาดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนเราเป็นบุคคลที่เดินรอยตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนบุคคลที่มีความบกพร่องอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับการที่เราละหมาดฟัดดูนั้นมีความบกพร่องเช่นกันแต่การที่เราเสริมแต่งด้วยกับการละหมาดซุนนะห์นี่แหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไปปิดร่องที่มีความบกพร่องในการละหมาดฟัดดูและการละหมาดซุนนะห์ก่อนหรือหลังการละหมาดฟัดดูนี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นการสร้างบ้านหนึ่งหลังให้กับเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์นี่เป็นบ้านหลังที่2แล้วบ้านหลังแรกใครก็แล้วแต่ที่บริจาคเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านหลังที่2คือบุคคลใดที่รักษาการละหมาดซุนนะห์อยู่ตลอดเวลานั้นทุกๆวันอยู่12รอกะอะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างบ้านให้กับเขาดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซาบะรออะลาอิสนะตัยนิอัชรอตะรอกะอะตันมินซุนนะติลบานัลลอฮุละฮูบัยตันฟินจันนะห์อัรบะอะตันกับะละซุฮรีวะรอกะอะตัยนิبعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل الفجر ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกผ่านหะดีษของการรายงานของท่านหญิงอาอิชะฮ์ว่าผู้ใดก็ตามที่ทำอย่างนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเตรียมบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ให้กับเขานั่นคือการที่เขารักษาละหมาดซุนนะห์ก่อนหน้าหรือหลังอยู่12รอกะอะห์หนึ่งในนั้นคืออะไรคือการรักษาการละหมาดซุนนะห์ก่อนซุฮรี4รอกะอะห์การละหมาดซุนนะห์หลังซุฮรี2รอกะอะห์การละหมาดซุนนะห์หลังมักริบ2รอกะอะห์การละหมาดซุนนะห์หลังอิชา2รอกะอะห์และการละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮี2รอกะอะห์ครบ12รอกะอะห์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์แน่นอนว่าสิ่งที่ผมได้เกินสิ่งที่ผมได้ยกนี่บางคนนั้นทำอยู่ตลอดเวลาแต่วันนี้ผมจะเพิ่มด้วยกับการให้กำลังใจทั้งตัวผมเองและผู้ที่รักษาอยู่ตลอดเวลาคืออัลลอฮ์นั้นเตรียมบ้านให้กับท่านหากท่านนั้นทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน12รอกะอะห์ที่เป็นสุนนะห์ต่างๆของพวกเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันด้วยกับการรายงานของท่านด้วยกับผ่านภรรยาของท่านด้วยกับการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ประการที่3บ้านหลังที่3ที่เราจะได้สร้างในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบ้านที่เรานั้นได้จากการที่อักียาบทหมายถึงการกระทำของเราในการละหมาดของเราหากเรารักษา
กริยาหนึ่งกิริยาใดสิ่งที่หะดีษที่ผมจะเกริ่นมานี้เขานั้นจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างบ้านให้กับเขาเช่นเดียวกันดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซัดดะฟุรญะตัลฟีศอฟฟินرفعه الله بها درجة أو بنى له بها بيتا في الجنة ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผู้ใดที่ปิดช่องว่างระหว่างผู้ที่ละหมาดในแถวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกตำแหน่งให้แก่เขา1 ขั้นและหรือว่าอัลลอฮ์นั้นจะทรงสร้างบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ให้กับเขาอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์การกระทำของเรานั้นเป็นการกระทำเล็กน้อยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผู้ที่กระทำหรือบ่าวผู้ที่กระทำนี้อย่างมากมายนั่นคือการสร้างบ้านหลังที่3ให้กับบรรดาผู้ที่กระทำนั่นคือการที่เรานั้นรักษาช่องว่างปิดช่องว่างในแถวละหมาดให้กับเราไม่เว้นช่องว่างให้กับชัยฏอนไปกระซิบกระซาบในหัวใจในช่วงเวลาที่มีปกติแต่ในช่วงเวลาที่มีความผ่อนปลนในช่วงเวลาที่มีโรคภัยไข้เจ็บนั่นอีกส่วนหนึ่งแต่ผมพูดณที่นี้คือในช่วงเวลาที่เราละหมาดอยู่ตลอดเวลาที่เป็นช่วงปกติให้กับพวกเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์มาเถิดมาสู่การที่เราจะเตรียมบ้านให้กับพวกเราคือในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการแรกด้วยกับการบริจาคสร้างบ้านด้วยกับการที่บริจาคในการสร้างมัสยิดประการที่2ด้วยกับการที่เรารักษาการละหมาดซุนนะห์อยู่ตลอดทุกๆวันคือ12รอกอะอะห์ทั้งหน้าและหลังในการละหมาดฟัรดูและประการที่2คือการที่เรานั้นมากด้วยกับการปิดช่องว่างเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการปิดช่องว่างในแถวละหมาดให้กับพวกเราอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกเกียรติยกระดับให้กับพวกเรา1ชั้นหรืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะสร้างบ้านให้กับเราอีกหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์บ้านหลังที่4ที่เราจะเตรียมและที่เราจะได้อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์นั้นเป็นบ้านที่ไม่ได้กันทุกคนบ้านหลังที่4นี้เป็นบ้านที่เรานั้นต้องแสวงหาด้วยกับความที่เราต้องการจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องของการมุซีบะห์คือเป็นเรื่องของบททดสอบเมื่อประสบกับใครแล้วเขาอาจจะทำใจไม่ได้หรือทำใจได้นั้นหากเขาเป็นผู้ที่อดทนและสามารถผ่านบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแน่นอนว่าเป็นสัญญาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมบ้านให้กับเขา1 หลังในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์เราอยู่ในโลกบุญญาเราไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาเราไม่ได้มีความสุขอยู่ทุกๆวันแน่นอนว่าทุกการใช้ชีวิตบนดุนยานั้นย่อมที่มีแต่ความสุขและความทุกข์เช่นเดียวกันแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาว่าใครก็แล้วแต่ที่จะผ่านบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการอดทนด้วยการอดกั้นไม่ไปทำสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามในช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทดสอบเขาแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมบ้านหลังที่4ให้กับเขาอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์การกำอามันอิบาดะห์ของเรานั้นไม่สูญเปล่าในวันกิยามะห์เพราะทุกๆการงานที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราเช่นเดียวกันการที่เราอดทนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะเตรียมบ้านให้กับเราในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของท่านอิหม่ามติรมิซีในรายงานของท่านอบีมูซาอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าإذا مات ولد العبد قال الله لملائكته قبضتم ولد عبدي فيقولون نعم فيقولوا قبضتم ثمرة يقاده فيقول نعم فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع ويقول الله ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซามาตาวะลาดุนเมื่อบุตรของบ่าวคนหนึ่งคนใดได้เสียชีวิตไปวะลาดุลอับดีกอลัลมะลาอิกะฮ์หมายถึงบุตรที่เสียชีวิตก่อนหน้าพ่อแม่ของเขานั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะตัดกับจะทรงกล่าวกับบรรดามาลิกัตว่าฟาบัตตุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงกล่าวกับบรรดามาลิกัตว่าที่มาเอาชีวิตกับบรรดาบุตรของบ่าวคนหนึ่งนั้นให้กับวิญญาณของเขานั้นได้ออกจากร่างกายของเขานั้นบรรดามลาอิกะฮ์จะกล่าวกับอัลลอฮ์ว่าใช่ขอรับต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เจ้าได้เอาหัวแก้วหัวแหวนของบ่าวของข้าไปใช่ไหมและบรรดามลาอิกะฮ์จะตอบกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ว่าใช่อัลลอฮ์ تعالى ทรงตรัสกับบรรดามลาอิกะฮ์บอกว่าพ่อแม่ของพวกเขาพูดว่าอะไรบ้างพ่อแม่ของพวกเขานั้นได้ยอมรับในกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ที่อัลลอฮ์นั้นได้ให้มาลาอิกะฮ์ได้เอาหัวแก้วหัวแหวนหมายถึงลูกชายหรือลูกที่เป็นที่รักกับเขานั้นและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามบรรดามาลาอิกะฮ์บรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นได้กล่าวได้ตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนด้วยกับการที่เขานั้นได้เชื่อในกฎกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขานั้นได้ยอมรับต่อบททดสอบว่าสิ่งใดที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพวกเขาได้กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์และแน่นอนว่าทุกชีวิตนั้นต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกให้กับบรรดามลาอิกะฮ์ว่าจงไปสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับบ่าวผู้นั้นในสวนสวรรค์ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกบ้านหลังนั้นว่าบัยตุนอัลฮัมดีคือบ้านที่แห่งการสรรเสริญอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์แน่นอนคือบ้านหลังที่สี่นั้นจะได้ไม่กับทุกคนหมายถึงว่าบ้านหลังที่สี่นั้นจะได้กับบรรดาผู้ที่อดทนเท่านั้นบรรดาผู้ที่จะผ่านอุปสรรคหรือบททดสอบดังที่บททดสอบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่างคือการที่ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้นได้เสียชีวิตแน่นอนว่าของขวัญกับบรรดาผู้ที่เป็นพ่อแม่หนึ่งในของฝันที่ดีที่สุดกับพวกเขานั้นคือลูกของพวกเขาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์แต่เมื่อเขานั้นอดทนต่อบททดสอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับพวกเขานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนมากกว่าสิ่งที่เขานั้นอดทนนั่นคือบ้านหลังที่สี่ให้กับพวกเขาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการที่5คือบ้านหลังที่5บ้านหลังแรกคือการสร้างมัสยิดบ้านหลังที่2คือการที่เขานั้นรักษาสุนนะห์ต่างๆในแต่ละวันคือการรักษาสุนนะห์การละหมาดสุนนะห์ต่างๆ12ของมันบ้านหลังที่3คือการที่เขานั้นปิดช่องว่างในแถวละหมาดบ้านหลังที่4นั้นคือการที่เขาอดทนต่อบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขานั้นยอมรับด้วยกับการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ทุกๆบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบ้านหลังที่5ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ทางใต้ของสวนสวรรค์สร้างให้แก่บรรดาผู้ที่ละทิ้งการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันหรือการที่พวกเขานั้นตอบโต้เถียงซึ่งกันและกันในสิ่งที่พวกเขานั้นขัดแย้งหรือไม่เห็นสิ่งที่เป็นความโกรธเคืองซึ่งกันและกันดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอานาซะอีมุลบิบัยตินฟีรบดิลอันจันนะลิมันตะรกะอัลมิราอะวะอินกานะมุฮิกกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันเป็นผู้รับประกันให้กับบ้านที่อยู่ทางตอนล่างของสวนสวรรค์สำหรับผู้ที่ละทิ้งจากการโต้เถียงซึ่งกันและกันการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันหรือการที่ไม่เห็นตรงกันใครก็แล้วแต่ละทิ้งสิ่งที่จะเกิดปัญหาให้กับเขาระหว่างเขากับพี่น้องของเขาระหว่างเขากับเพื่อนบ้านของเขาระหว่างเขากับเครือญาติของเขาแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเตรียมบ้านหลังที่5ให้กับเขาโดยการที่เขานั้นอดทนออกห่างจากการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้เห็นแล้วบนโลกดุนยามากมาย
พี่น้องระหว่างพี่น้องทะเลาะกันเครือญาติระหว่างเครือญาติทะเลาะกันเพื่อนบ้านระหว่างเพื่อนบ้านทะเลาะกันแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะเกิดหลังจากนั้นคือความไม่ผาสุกอย่างแน่นอนเมื่อเราอยู่ในบ้านเราทะเลาะซึ่งกันและกันนั้นจะเกิดปากเสียงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาแต่หากว่าเราจะเดินออกจากก้าวแรกจากการนำสู่การทะเลาะนั้นแน่นอนว่าความสุขย่อมเกิดจากเราและอัลลอฮ์นั้นจะรองรับกับบรรดาผู้ที่ถอยจากการโต้เถียงถอยจากการทะเลาะเบาะแว้งด้วยกับการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมบ้านให้กับเขาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้อง5บ้านที่เรานั้นจะสามารถเตรียมในช่วงรอมฎอนและเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กับเรานั้นได้เตรียมบ้านในสวนสวรรค์เป็นสิ่งที่ไม่ยากหากว่าเรานั้นได้ใครควรนึกคิดในการทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆความดีที่เราทำในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนนั้นมีสิ่งที่ตอบแทนให้กับเราอยู่ทุกๆความดีแต่ในช่วงรอมฎอนนั้นเป็นความดีที่มากให้กับการตอบแทนให้กับเราเช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการหลังจากนั้นคือบ้านหลังที่6ที่เราจะได้เตรียมในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ทางตอนกลางของสวนสวรรค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบให้แก่บรรดาผู้ที่ละทิ้งเลิกจากการพูดที่โกหกอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะถือศีลอดให้มีการถือศีลอดที่ครบถ้วนสมบูรณ์หนึ่งในนั้นคือการที่ให้ห่างไกลจากคำพูดเท็จคำพูดโกหกสอดคล้องจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็แล้วแต่รักษาคำพูดไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนั้นเขาจะได้รับบ้านหนึ่งหลังในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นการยืนยันให้กับเขาดังหะดีษของท่านอบีดาวูดรายงานของท่านอบีอุมามะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุในซอฮีฮ์ของท่านเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะบัยติลฟีวะซะติลอันจันนะฮ์ลิมันตะรอกัลกะซิบะวะอินกานะมาซิฮันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันเป็นผู้รับประกันให้กับพวกเขาในที่นี้ด้วยกับบ้านทางตอนกลางของสวนสวรรค์สำหรับใครท่านพี่น้องลิมันตะรอกัลกะซิบะสำหรับผู้ที่ละทิ้งจากการพูดโกหกมดเท็จวะอินกานะมาซิฮันแม้เขาจะพูดเล่นก็ตามท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านหลังที่6คือบ้านสำหรับบรรดาผู้ที่พูดในสิ่งที่เป็นความจริงพูดในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญและออกห่างจากการพูดละเล่นในสิ่งที่เป็นโกหกต่างๆอัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านที่อัลลอฮฺสร้างด้วยกับเงินด้วยกับทองด้วยกับเพชรด้วยกับพลอยด้วยกับการปื้พื้นด้วยชะมดเสียงตอบแทนจากการกระทำของเราคือการที่เรานั้นละทิ้งถึงการพูดโกหกนี่คือบ้านหลังที่6ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงสุดท้ายนี้ทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฝากให้เป็นข้อคิดให้กับเราว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้านหลังหนึ่งหลังใดในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เป็นบ้านของเราหากเรานั้นไม่ได้บริจาคเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างมัสยิดไม่ได้รักษาการละหมาดซุนนะห์12รอกะอะห์ในทุกๆวันไม่ได้มากด้วยกับการปิดช่องว่างให้มิชิดในแถวละหมาดให้ได้มากด้วยกับการที่เรานั้นรักษาอดทนต่อบททดสอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการที่5คือการที่เราละทิ้งซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันและประการที่6นั้นคือการที่เราละทิ้งในการพูดโกหกสิ่งเหล่านี้แหละจะเตรียมบ้านให้กับเราในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงอภัยโทษทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องและสิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดนั้นมาจากความบกพร่องทั้งตัวผมเองและสิ่งใดที่เป็นความดีเป็นเราะห์มะฮ์นั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าพวกเรานั้นจะได้เตรียมบ้านในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนوصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين